ครับตอนนี้ก็5 โมงครึ่งแล้วนะครับนี่เป็นสภาพหมายนะครับลองดูนะครับเผื่อท่านใดมาโอ้อันนี้น้ำมันลงนะฮะผมไม่ได้เช็คน้ำก่อนคือลงเวทีนี่มันอันตรายนิดนึงตรงที่มันลื่นนะฮะลื่นแล้วอันตรายแล้วมีสิทธิ์หัวฟาดแขนขาหักได้ฮะปกติจะมาตีแถวนี้ฮะสภาพนะฮะมีคนตกปลาก็เยอะอยู่นะฮะอันนี้ดูเรือเริ่มเลยคนเข้ามานะรถกระบะเข้ามาได้นะฮะเป็นลื่นอย่างเดียวนะตอนนี้ถ้าผมลงไปตีข้างล่างเนี่ยจะลื่นเราจะลองดูปุ๊บนะฮะขี่รถเล่นๆนะฮะตอนเย็นครับอากาศดีฝั่งนู้นเมืองพัทยานะครับยังไงบ้างพี่มาครับอ๋อเพิ่งมาเหรอครับกลับไปหลายคนแล้วถามน้องที่อยู่ตรงนั้นก็บอกเงียบน่าจะเงียบกลับไปหลายคันแล้วครับลมมันแรงเนาะลมมันแรงเนาะเขาเหยื่ออะไรพี่เหยื่อปลาหมึกธรรมดาอ๋อกุ้งตลาดเหรอหอยกินยังไงมันผมไม่เคยรู้จักเลยไม่ต้องปล่อยนั่งลมหรอกครับอ้าวเหรอครับครับผมมันมีตัวเหรอพี่มันเล็กๆเองอะมีใหญ่นะเดี๋ยวเราเบ็ดมาตีเหยื่อปลอมเล่นเนี่ยแถวๆเนี้ยต้องระวังนะฮะมันลื่นมาก
เคยลงละหลอนเลยน่าโอ้ my god ต้องเหยียบตรงหอยนะฮะล้มใส่หอยนี่ก็หอยบาดอีกเรือลัมเบอร์เลอร์เลยขนสินค้าไปแล้วออกจากท่าไปแล้วนะฮะเห็นเรือไหมฮะเรือลัมเบอร์เลอร์เลยพามาดูวิวฮะปลาไม่ได้ก็ดูวิวดูสภาพแวดล้อมไปนะฮะอยู่น้ำนะฮะตีไปเป็น100 ไม้แล้วฮะไม่มีวี่แววเลยผมลองเปลี่ยนผมมีเหยื่อแค่นี้ลองเปลี่ยนเหยื่อดูฮะส่วนใหญ่ที่ผมชอบก็จะเป็นเหยื่อพวกมินนาวนะฮะจะเหยื่อมินนาวที่ผมชอบเพราะมันเหมือนกันกับตัวนั้นแหละมีไม่เยอะมีแค่นี้ไอตัวที่ดำได้แล้วหมดละลองตีเหยื่อนี้ดูมาเปลี่ยนเหยื่อดูฮะก็ไม่ได้มีเหยื่อดีๆเหมือนเขานะมีแค่เหยื่อตลาดทั่วไปนี่ก็ของเป็นวีแบดนะฮะตัวนี้จะดำไม่ได้นะอยู่ผิวๆจริงมันต้องดำลงไปหาปลานิดนึงนะฮะพวกป
ปลาสากปลาอะไรเงี้ยผมเคยได้ เป็นเหยื่อมินนาวจะตีพวกปลาสากนะครับเหยื่อตัวยาวๆหน่อยฮะแต่เพลินผมมีแค่เนี้ยฮะผมก็จะใช้เท่าที่มีนะฮะจะวิ่งผิวๆนะฮะเหยื่อเนี่ยมันไม่มีปากสำหรับดำนะฮะก็ไม่ได้นะครับก็ตีไปหลายไม้เลยไม่เป็นไรฮะมาสนุก